ในหัวข้อนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงแบบสุทธินะครับในที่นี้หมายถึงสุทธินะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามี Q prime ขึ้นมานะครับแล้วก็ Q prime เนี่ยมีความต่อเนื่องบนช่วงปิด A ปิด B นะครับดังนั้นการเปลี่ยนแปลงสุทธิของไอ้เจ้าตัวฟังก์ชัน Q ตั้งแต่ x เท่ากับ a จนถึง x เท่ากับ b เนี่ยนะครับมันก็คือ qb ลบ qa นั่นเองนะครับแต่จากทฤษฎีบทหลักมูลอันที่2อันนี้ทำให้เราได้ว่า qb ลบ qa นะครับจะเท่ากับการอินทิเกรตตั้งแต่ a ถึง b ของ q prime dx นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันตัวอย่างอันนี้นะครับเขาบอกว่าฝ่ายบริหารของบริษัทเครื่องเขียนแห่งหนึ่งได้หาฟังก์ชันต้นทุนหน่วยสุดท้ายนะครับก็คือ marginal cost function นะครับของเครื่องเหลาดินสอไฟฟ้าซึ่งเป็นตามนี้นะครับ C prime นะครับก็มีหน่วยเป็นดอลลาร์ต่อหน่วยนะครับหน่วยในที่นี้หมายถึงว่าเป็นจำนวนสินค้านะครับแล้วก็ X เนี่ยเป็นจำนวนสินค้าที่ผลิตซึ่งในการผลิตเนี่ยจะมีต้นทุนคงที่อยู่ที่100ดอลลาร์นะครับข้อ1เขาถามหาว่าจงหาต้นทุนการผลิตของเครื่องเหลาดินสอไฟฟ้า500ชิ้นแรกนะครับก็ในการหาต้นทุนการผลิตของเครื่องเหลาดินสอไฟฟ้า500ชิ้นแรกเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของ fixed cost นะครับแล้วก็ส่วนของต้นทุนการผลิตที่เกิดขึ้นมาที่ผลิตขึ้นมาแต่ละชิ้นนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นข้อ1เนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะมาหาไอ้เจ้าฟังก์ชัน c ก่อนนะครับฟังก์ชันต้นทุนนะครับเพราะฉะนั้นจากที่เขาให้มานะครับเราก็จะได้ว่า cx เนี่ยนะครับจะเท่ากับอินทิเกรต c prime x dx นะครับก็ c prime ของเราก็แทนค่าลงไปนะครับก็คือฟังก์ชันที่เขาให้มา 0.000006 x กำลัง2ลบกับ 0.006 x แล้วก็บวก4 dx นะครับก็ทำการอินทิเกรตก็จะได้เป็น 0.000006 x ยกกำลัง3ส่วน3ลบกับ 0.006 x ยกกำลัง2ส่วน2แล้วก็บวกกับ 4x และก็สุดท้ายบวก4นะครับก็ทำการจัดรูปนิดนึงนะฮะก็จะได้เป็น 0.000002 x กำลัง3ลบกับ 0.003 x กำลัง2แล้วก็บวกกับ 4x แล้วก็บวก4นะครับทีนี้สิ่งที่เขาให้มาอีก1อันนะครับเขาบอกว่าในการผลิตเนี่ยจะมีต้นทุนคงที่อยู่ที่100ดอลลาร์นะฮะเพราะฉะนั้นต่อให้ไม่ผลิตอะไรเลยก็ตามก็ต้องจ่าย100ดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาให้มานะสเต็ปตรงนี้นะครับก็คือว่า c ที่0เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ100นะฮะดังนั้นจากเงื่อนไขนะครับที่ว่า c 0เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ100ทำให้เราได้ว่า100เนี่ยจะเท่ากับ 0.00002x คูณอยู่กับ0กำลัง3ลบกับ 0.003 คูณอยู่กับ0กำลัง2แล้วก็บวกกับ4คูณ0แล้วก็บวก4นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะได้ว่าไอ้เจ้าค่าคงที่ c ตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ100นะฮะดังนั้นไอ้เจ้า cost function ของเราเนี่ยก็จะเท่ากับไอ้เจ้าก้อนตรงนี้นะครับแล้วก็บวกด้วย100นะครับเขาถามหาว่าต้นทุนในการผลิตของเครื่องเหลาดินสอไฟฟ้า500ชิ้นแรกเป็นเท่าไหร่นะครับดังนั้น c ที่500นะก็จะเท่ากับแทนค่า x ลงไปเป็น500นะครับก็0.500กำลัง3ลบกับ500กำลัง2บวก4คูณ500แล้วก็บวกกับอีก100นะครับก็คิดเลขออกมาอันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,600 เหรียญนะครับต่อมาข้อที่2นะครับเขาให้หาต้นทุนในการผลิตตั้งแต่ชิ้นที่2,001จนถึงชิ้นที่400นะฮะไอ้เจ้าฟังก์ชัน cx ตรงนี้เนี่ยนะครับมันคือต้นทุนการผลิตตั้งแต่ชิ้นที่1เลยรวมทั้ง fixed cost ด้วยนะฮะตั้งแต่ชิ้นที่1เลยไปจนถึงชิ้นที่ x นะฮะดังนั้นเนี่ยเขาต้องการหาตั้งแต่ชิ้นที่201จนถึง400นะครับดังนั้นข้อ2สิ่งที่เขาถามหาก็คือว่าชิ้นที่400ตั้งนะครับลบด้วยต้นทุนของ200ชิ้นแรกนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจากทฤษฎีที่เราใช้นะครับก็คือ net change เนี่ยนะครับก็คือเกิดจากการอินทิเกรตตั้งแต่
200 ถึง 400 ของไอ้เจ้าตัว C พรามนะครับทีนี้ก็ทำการแทนค่าลงไปนะครับซึ่ง C พรามของเราก็คือนะครับก็ทำการอินทิเกรตแล้วก็ใช้ทฤษฎีบทหลักมูลแทนค่าลงไปนะครับก็จะได้เป็นนะฮะก็ทำการแทนค่าลงไปนะครับแล้วก็ลบกับก้อนเดิมแต่แค่เปลี่ยนตรงนี้เป็น200นะฮะก็คิดเลขออกมานะครับมันก็จะได้ออกมาเป็น522นะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนตั้งแต่ชิ้นที่201จนถึง400ก็เท่ากับ552นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ได้รวมฟิกคอสไปนะครับข้อนี้นะครับเขาบอกว่าโปรตีนซึ่งมีมวล m กรัมนะครับแตกตัวเป็นกรดอะมิโนด้วยอัตราเท่านี้นะครับจงหามวลของโปรตีนที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วง2ชั่วโมงแรกนะฮะเพราะฉะนั้น t ตรงนี้หน่วยเป็นชั่วโมงนะครับดังนั้นเขาต้องการหาว่าไอ้เจ้ามวลของโปรตีนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูกันครับว่าโปรตีนนะตอนเริ่มต้นเนี่ยเป็นเท่าไหร่ซึ่งตอนเริ่มต้นก็คือเป็น M0 ถูกไหมฮะแล้วก็โปรตีนนะตอนที่ชั่วโมงที่2เนี่ยเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาถามหาตอนนี้ก็คือเขาถามหา M2 ลบกับ M0 นะครับก็จากไอ้เจ้าทฤษฎี net change นะครับก็คือ M2 ลบ M0 เท่ากับอินทิเกรตตั้งแต่0ถึง2ของ M พรามนะครับก็คือลบ30ส่วนด้วย t บวก3ทั้งหมดยกกำลัง2 dt นะครับก็อันนี้ก็ต้องใช้เทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรนะครับผมก็ให้ u เท่ากับ t บวก3ดังนั้นผมก็เลยได้ว่า du เท่ากับ dt นะเพราะฉะนั้นอินทิเกรต0ถึง2ของลบ30ส่วนด้วย t บวก3กำลัง2 dt นะครับก็จะกลายเป็นอินทิเกรตลบ30ส่วนด้วย u ยกกำลัง2 du นะครับถ้า t เท่ากับ0เราก็จะได้ u เท่ากับ3แล้วก็ถ้า t เท่ากับ2เราจะได้ u เป็น5นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนขอบเขตกลายเป็นอินทิเกรตตั้งแต่3จนถึง5นะครับ30ตรงนี้เป็นค่าคงที่ดึงออกไปด้านหน้านะครับแล้วก็อินทิเกรตตั้งแต่3ถึง5ของ1ส่วน u กำลัง2 du นะครับก็อินทิเกรต1ส่วน u กำลัง2ก็จะได้กลายเป็นลบ1ส่วน u นะครับเมื่อ u เท่ากับ3แล้วก็ u เท่ากับ5นะเพราะฉะนั้นผมก็ทำการแทนค่าลงไปก็จะเป็นลบ30คูณอยู่กับลบ1ส่วน5ลบกับลบของ1ส่วน3นะครับอันนี้ก็ทำการคิดเลขออกมานะครับก็จะได้เป็นลบ30คูณอยู่กับ1ส่วน3ลบ1ส่วน5นะฮะก็จะเป็นลบ30คูณอยู่กับ2ส่วน15นะฮะซึ่งก็จะเท่ากับลบ4หน่วยตรงนี้เป็นกรัมนะครับเพราะฉะนั้นณชั่วโมงที่2เนี่ยนะครับมวลมันลดลงนะครับดังนั้นมันเลยติดลบนั่นเองนะครับซึ่งก็make sense นะครับเพราะฉะนั้นมวลลดลงไป4กรัมเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยสรุปได้ว่าใน2ชั่วโมงแรกมวลจะลดลง